ดีครับวันนี้พวกคุณช่องสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมนะครับผมไม่ได้จะขับผิดแต่ก็ต้องขับครับผมว่าผมอยากขับขอบคุณครับเดลีลูกกูเฮ้ยเพื่อนจะตายไม่นะครับอาจจะตายตอนนี้นะครับไม่นะครับนี่พอผมขับได้นะครับทีนี้พอผมขับที่ผมจะตายแล้วจะตายแล้วใช่ไหมนี่ไงนั่งเลยสิโอ้ยกีตาร์เฮ้ยนั่นเรื่องอะไรนั่นน่ะนะครับเอาใครมากวนผมเนี่ยมาจุ๊บก็ไม่ได้จังนะครับบองชิบหายบองรักเหมือนไหมบองรักสมันไหมควายอีหามึงหัวเราะทำไมมึงอย่ามาเต้นอยู่นี่นะอย่ามาเต้นเต้นด้วยมาหามือเอ้ยสมาร์ทเอวน้องจะหักไหมจับมือกันสมาร์ททำคลิปอยู่ใช่ไหมโอ้ยก็ใช่ไงใช่ครับนะครับผมมาเล่นเกมนะครับพอดีมีคนกวนตีผมเลยนะครับครับขอไปละเก็บไว้นะครับพอดีนะครับคุณไม่ต้องสงสัยมีคนกวนตีนผมเลยครับเดินผมเลยอย่านะครับคุณไม่ต้องสงสัยนะครับคนเร็วอ่ะมันก็เป็นเรือไทยนิ่งพออีกนอนนิ่งนะครับผมเห็นหน้านะครับกวนตีนคนนี้นะครับมีคนหนึ่งนะครับโคตรกวนผมนะครับแล้วผมจะไปกอดต่อไปนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าใครจะมีใครกวนหัวนะครับโอ๊ยหายใจไม่ออกแล้วผมจะตายแล้วขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้พูดเมื่อกี้แล้วก็ผมไม่ได้พูดนะครับผมเงียบเฉยๆครับผมปากเหม็นนะครับอย่าทำน้องบอกเห็นไหมมันด่าเลยน่ะเห็นไหมน่ะมันเต้นอยู่คนเดียวเลยน่ะเห็นไหมน้ำค้างขอจบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเปิดเอง